วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสกุชชี่ใหม่นะคะที่ได้มาเมื่อวานนะก็คือจะมารีวิวแยกชิ้นนะคะจะมี2ชิ้นใช่ไหมที่เราซื้อมานะวันนี้จะมารีวิวเค้กก่อนนะคะเรามาแกะกันเลยค่ะลองดูก่อนเขียนว่าจัมโบ้สไลด์เค้กนะคะจะอ่านข้างหลังให้ดูนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวสกุชชี่กันเลยจะเป็นลายเส้นนะคะดูสิน้องของไอบูมิกันแป๊บนะรู้สึกว่าจะนี้สนุกกว่าประมาณ5 วิก็วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะกับ New Squishy นะคะ Part 2 นะคะเดี๋ยวถ้าใครชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์ด้วยนะคะแล้วอย่าจะพูดอะไรก็อย่าลืมอะไรก็ไม่รู้นะคะก็อย่าลืมไปซื้อดูดูนะคะถ้าเนื้อดียังไงก็คือมันใหญ่มากๆค่ะเนื้อเป็นยังไงกลิ่นเป็นยังไงนะคะแล้ววันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย